แนวไฟฟินิกส์นะครับคู่เดียวนะฮะดูแสงซะก่อนนะฮะสุดจริงเดี๋ยวไปดูห่างๆหน่อยคุ้มราคาครับไฟแรงไฟเมการาคาประหยัดคู่เดียวอยู่